อะไรเนี่ยกินคือไม่ไหวได้ต้องเอาลองดูข้าวเหรอต้องคลุกต้องเคล้าต้องกินเพิ่มเดี๋ยวบอกว่าให้ชิมอีกนะทีหลังทำก็ดึกอดใจไม่ได้ดูหุ่นทั้งสิดูความรับผิดชอบของดูคุณปริมาณให้กินเนี่ย แค่นี้เองอันนี้ ไม่หิวพอกินแล้วหิวเลยอะสวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหห่างหายไปประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เองนะฮะไม่ได้ไปไหนไกลมากหรอกครับ คิดอยู่ว่าจะทำเมนูอะไรนะครับวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีครับอยากจะบอกว่าแต่ละคนที่อยู่ในบ้านนะครับแม่บ้านทั้งหลายครับบางทีก็ทำอะไรวุ่นวายไปหมดเลยนะจนไม่มีเวลาเนื้อพริกแกงอะไรก็หมดเนื้อเรียกว่าอยากจะทำอาหารแล้วมันยังไม่มีเวลาที่จะออกไปซื้อหรือของในตู้เก็บไว้เนี่ยหมดนะก็มีสูตรง่ายๆมาฝากกันในวันนี้โดยพูดแล้วน้ำลายไหลว่ะ มันจะเหมือนเอาน้ำพริกมาทำต้มยำทำแกงแบบไหนกันเนาะไปดูเริ่มต้นดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มต้นเลยนะครับเราก็มีอันนี้เป็นกะปินะนี่อันนี้เป็นกะปิที่แฟนคลับส่งมาให้ครับแล้วก็มีโขลก3 เกลือครับมะเขือพวงจ้าเนื้อหมูนะครับต่อไปนะครับตรงส่วนนี้นี่คือตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวและพริกกับกระเทียมครับครับเห็นไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างดังนั้นเราก็จะมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับโดยใช้เอากระเทียมนะครับใส่ลงไปกระเทียมนะครับพริกเบิกใส่ลงไปครับจริงๆแล้วมันก็จะดูคล้ายๆกับการทำน้ำพริกเลยนะฮะอันนี้คือในกรณีที่แต่ละท่านพริกแกงไม่มีนะจะได้สูตรนี้เอาไปใช้ทำมันก็ง่ายมากๆเลยครับมาตำสิฮะเดี๋ยวนี้ตำไม่ค่อยรอดเลยฮะตำไม่ค่อยรอดเลยครับเพราะว่าดูเหมือนจะถนัดปั่นมากกว่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นหนุ่มลูกกรุงแล้วไม่ใช่หนุ่มลูกทุ่งแล้วนะครับ มโนเราเองมโนเอาละตอนนี้ก็เริ่มแหลกแล้วนะครับทั้งกระเทียมแล้วก็ตัวพริกนะต้องการอยากให้แหลกมากๆก็หรืออยากให้มันเหลือเป็นใบๆก็แล้วแต่ใจชอบต่อจากนั้นนะครับเราใช้กะปินะครับตามลงไปนะกะปิใช้ช้อนประมาณช้อนโต๊ะนะจะเยอะไปไหมเนาะนี่นะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะเนี่ยลงไปเลยจ้ากะปิมากเลย อันนี้เป็นของดีมากเลยนะที่เอมมี่ส่งมาให้นะครับเป็นแฟนคลับครับน่ารักที่สุดแล้วต่อไปเราก็จะใส่นาวด้วยครับงงกันซิทำเหมือนแบบเราทำน้ำพริกเลยนะครับใส่มะนาวลงไปเพื่อให้มันดูแบบให้มันมีน้ำคลุกคลิกนะจะได้ละลายตัวกะปิได้ค่อนข้างดีหน่อยครับคือสาเหตุที่ทำไมไม่เอากะปิไปละลายน้ำเลยก็เป็นเพราะว่าเราอยากให้ตัวพริกนะครับกับตัวกะปิเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเดียวกันได้รสชาติมันจะนัวกันไปครับเนี่ยโอ้คือความเปรี้ยวของพริกสดนะครับลงไปคู่กับมะนาวแล้วตัวกะปิมันกรุ่นนะหอมกรุ่นมากๆเลยนะเนี่ยวันหน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่ต่างอะไรกันกับการทำน้ำพริกกะปิเนาะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมไปลุยกันดีกว่าตอนนี้เราก็จะเอาน้ำใส่ลงไปเอาพริกแกงกับจะเรียกว่าอะไรนะพริกแกงกะปิแล้วกันเนาะลงไปเลยครับหอมตอนนี้มันก็เริ่มเดือดแล้วนะเริ่มเดือดแล้วนะครับพอเริ่มเดือดอย่างนี้นะครับเราเอาหมูใส่ลงไปแต่ว่าไม่ต้องคนนะใส่ตะไคร้ลงไปใบมะกรูดใส่ไปด้วยเลยใส่มะเขือพวงลงไปเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักประมาณ1 ก้อนนะครับเนี่ยโอเคเนื้อหมูไม่แดงละเป็นสีข้นละสีขุ่นรูปแล้วคนได้เคล็ดลับของเราวันนี้เหมือนเดิมครับใส่โขลก3 เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมมากขึ้นนะครับจะมีรสชาติของพริกไทยด้วยนะครับอันนี้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะถ้าอยากให้มันเข้มข้นก็ใส่ลงไปอีกหน่อยก็ได้เราชอบก็ใช้เวลาประมาณสัก5 นาที10 นาทีก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคือดูหมูสุกนะครับแล้วก็ดูจากตัวมะเขือพวงนะครับว่ามันสุกพอดีที่เรารู้สึกว่าจะอร่อยสำหรับปากเราชอบนะกรอบๆนิดๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เลยครับเดี๋ยวจะชิมกันสักหน่อยนะโอเคน่าจะได้แล้วแหละตอนนี้ชิมสักหน่อยสิเอาละจะให้ตัวเล็กชิมโอเคแล้วครับเยี่ยมยอด ใส่ครก3 เกลือด้วย หน้าตาแบบน่ากินมากเลยค่ะ ว้าวเนี่ย มาลุกโอ้ยมันคือแกงคล้ายๆแกงเลยเนาะเหมือนแกงลาวอุ๊ยเหมือนต้มยำ หอม เหมือน อุ้ย น้ำลายต่อเลยอ่ะ ตักเลยลูกหนูตักเลยไม่เป็นไรครับคือน้ำลายอย่างเดียวเหรอขอชิมน้ำก่อนเป็นเธอชิมแล้วเจ้มจนอุ้ยมีกะปิแน่ๆ100%หอมเครื่องแกงนัวค่ะ แซ่บด้วยฮะโอ้ใส่อะไรไปบ้างเนี่ยฮะ อร่อยอ่ะ นอกจากโคก3 เกลือใส่อะไรไปบ้างเนี่ย อร่อยมาก ไม่ใช่โคก3 เกลือลูกโขลก3 โขลก3 เกลือ คล้ายๆแบบต้มแซ่บอะไรสักอย่างนึงก็ไม่ใช่ต้มแซ่บบ้านเรานี่แหละอ่อมนึกออกแล้ว อ้อม ใช่ค่ะแต่ผักชีลาวจ้ะใช่อ่อมไหมคืออะไร ไม่รู้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็มีการแบบทนไม่ไหวถึงขนาดจะต้องกินกับข้าวด้วย น่ารักจริงๆเลยทั้งลูกทั้งน้าจอมเลยฮะถ้าคุณค้นครัวคุณแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตู้แห้งตู้เปียกนะฮะแล้วไม่มีพริกแกงอยู่นะครับแต่อยากซดน้ำแกงนะครับอันนี้เป็นอีก1 เมนูง่ายๆนะครับทำคล้ายๆกับทำน้ำพริกกะปินะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถได้ปริมาณเพิ่มมากกว่าน้ำพริกกะปิเนาะแล้วก็ถ้าคุณไม่มีมะเขือพวงใช้เป็นมะเขือเปราะก็ได้หรือจะเป็นผักอื่นๆก็ได้นะครับที่ใส่ลงไปแต่จะเหมาะมากๆเลยผักเขียวแนะนำเป็นชะอมนะถ้าเหมาะกันนะครับมีความเป็นเหมือนแกงอ่อมนะฟังจากน้ำเสียงของคนอุบลอย่างจอมนี้ฮะบอกว่ามันเหมือนแกงอ่อมมากๆเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมหรือไม่อ่อมหรือเป็นแกงอ่อยก็แล้วแต่เหมาะสำหรับในครัวเรือนที่อยากทำอะไรแบบง่ายๆแบบเร็วๆนะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใครที่คอมเมนต์เอาไว้บอกเลยว่าชอบอ่านมากๆแล้วมีความสุขครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ